ดีโฮเป็นคนสัญชาติกัมพูชาเชื้อชาติกัมพูชานะคะแล้วก็เป็นคนขเขมรนะคะพี่พี่เอ่อมีพี่พี่คนไทยแล้วก็เพื่อนเพื่อนคนไทยที่เรียนด้วยกันเนี่ยเขาถามว่าเอ้ยทำไมเรียกเองว่าต่างด้าวแล้วเองไม่โกรธวะคําว่าชาวต่างด้าวสําหรับในประเทศไทยแล้วตามความเข้าใจคงหมายถึงชาวเมียนมาลาวและกัมพูชาที่อาศัยในประเทศไทยซึ่งปัจจุบันท่านนิยมการตระหนักเรื่องการให้เกียรติเรื่องการใช้คำพูดย่อมมีมากขึ้น จึงทำให้คนเริ่มสงสัยว่าหากคนได้ยินคำว่าชาวต่างดาวจะรู้สึกโกรธเคืองไหมคลิปเขมเนน้อยคนนี้มีคำตอบที่น่ารักและมีเหตุผลเป็นคนที่คิดบวกและมองโลกในแง่ดียกพระราชบัญญัติคนเข้าเมืองมาเล่าแถมบอกเอ็นดูคนเรียกเขมเนน้อย erm เรียกต่างดาวได้นาะคาลิโฮไม่โกรธเป็นการอัดคลิปเปิดใจสาเหตุที่มีพี่พเพื่อน ที่เรียนด้วยกันมาถามว่าทำไมเวลาเธอถูกเรียกว่าต่างด้าวเธอถึงไม่โกรธลีโฮเล่าว,ว่าลีโฮเคยเรียนมาคำว่าต่างด้าวในพระราชบัญญัติคนเข้าเมืองพุทธศักราช2522ในมาตราสี่ระบุว่าต่างด้าวหมายถึงบุคคลธรรมดาที่ไม่มีสัญชาติไทยมีคนเรียกต่างด้าวก็ไม่ผิดเพราะลีโฮก็เป็นคนขมรบไม่ใช่คนไทยไม่มีสัญชาติไทยเขาเลยเรียกต่างด้าว ลีโฮไม่โกรธจริงๆเวลาเรียกขมินก็ไม่โกรธต่างดาวก็ไม่โกรธลีโฮยังบอกทิ้งท้ายด้วยว่าเอนดูเวลาโดนคนไทยเรียกว่าขมินน้อยบางคนก็เรียกว่าขมินน้อยเพราะเห็นเราเป็นเด็กเราก็ไม่โกรธรู้สึกว่าน่ารักดีด้วยหลังจากคลิปถูกเผยแพร่ก็มีชาวเน็ตเข้ามาชื่นชมเป็นจำนวนมากว่าลีโฮมีทัศนคติที่ดีและสิ่งที่ลีโฮพูดมานั้นก็ตรงตามข้อกฎหมาย นานๆทีจะได้เห็นมุมมองของคนเขมรที่คิดบวกมีเหตุมื่อผลแบบนี้ออกมาให้ได้ฟังส่วนมากเจอแต่คลิปเขมรแลามไทยเขมรด่าไทยนิโฮเป็นคนสัญชาติกัมพูชาเชชชื้อาาติกรรมูนะคะแล้วก็เป็นคนเขมรนะคะพี่ๆมีพี่ๆคนไทยแล้วก็เพื่อนๆคนไทยที่เรียนด้วยกันเนี่ยเขาถามว่าเอ้ยทําไมเรียกเองว่าต่างดาวแล้วเองไม่โกรธวะเออนิโฮไม่โกรธเพราะว่าต่างดาวเนี่ย ลิโฮเคยเรียนมานะเขาบอกว่าคําว่าต่างด้าวเออมาตราที่4ตามพระราชบัญญัติคนเข้าเมืองนะคะในพศ .2522 คำว่าต่างด้าวหมายความว่าคนบุคคลธรรมดาที่ไม่มีสัญชาติไทยนั่นแหละเขาถึงเรียกว่าต่างด้าวกันจริงๆลิโฮเรียนมาแล้วที่เนี่ยเวลาคนเรียกต่างดาวก็ไม่ผิดเพราะลิโฮก็เป็นคนเขมรไม่ใช่คนไทยไม่มีสัญชาติไทยไงเขาเลยเรียกว่าต่างดาว ใช่ไหมอ่ะพี่พีเรื่คงไม่โกรธจริงๆอันเนี้ยเวลาเรียกขมิ้นก็ไม่โกรธจังดาวก็ไม่โกรธหรือแบบบางคนเขาเรียกว่าขมิ้นน้ยนอยเงี้ยเอ็นดูเวลาคนไทยเรียกอ่ะน่ารักคือเรืองขมิ้นน้อยมาดิดิอะไรอย่างเงี้ย